I am Thailand, but I'm can speak English. Woo! We can sing. มาเลยขึ้นมาทุกคนเลยมายายขึ้นมาญาติมาขึ้นมาลูกมายายโอ้โหวันนี้หมดนี่จริงๆนะวันนี้หมดนี่เหลือเป็นเศษใช่ไหมอย่างที่เราบอกจริง Can do? ใกล้เข้ามามากแล้วโอ้ยแล้ววันนี้มันก็หมดจริงๆเหมือนที่เราคุยกันไว้ว่าถ้าเราเป็นคนดีทุกอย่างวันนี้ไม่ใช่วันนี้ก็ต้องใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ก็ต้องใช่ทำดีเท่านั้น Oh my god! จริงๆครับเมื่อหมดนี่ Oh my god! This is amazing! 50มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจ It's amazing. สู้ชีวิตเพิ่มไปอีก 50,000 บาทครับ You make sure you again? Okay, again. รวมแล้ว Oh my god! Oh my god! Oh my god! 5,700 No! บาท Wait a minute, please. I will touch. หญิงและลูกอยากบอกอะไรกับยาย ก็วันนี้หนูทำได้แล้วค่ะ I think it doesn't หนู play. รักเขาหนูทำให้เขาได้ภูมิใจที่เราช่วยเขาได้ค่ะ พวกเราก็ภูมิใจเหมือนกันเนาะปรบมือให้เป็นกำลังใจ